ผู้ใดมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีความทุกข์ยากก็จะมากราบนมัสการขอพรจากองค์หลวงพ่อเพชรเพื่อโปรดให้อภิบาลรักษาคุ้มครองป้องกันหรือปัดเป่าความทุกข์ให้หมดไปด้วยเดชเดชาบารมีขององค์หลวงพ่อเพชรทำให้ผู้นั้นมีแต่ความโชคดีหมดทุกโศกโรคภัยทั้งปวงมีสำเร็จดังปรารถนาแล้วต่างก็นำเครื่องสักการะบูชาเช่นหัวหมูเป็ดไก่ไข่ขนมผลไม้หรือการแสดงลิเกไปบูชาแด่องค์หลวงพ่อเพชรที่พระอุโบสถด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้กลิ่นธูปและควันเทียนยังคงอบอวลอยู่ตลอดเวลาชาวพิจิตรต่างให้ความเคารพนับถืออย่างสูงต่อองค์หลวงพ่อเพชรและเป็นมิ่งขวัญศูนย์รวมดวงใจของชาวพิจิตรมีตำนานเล่าขานกันถึงองค์หลวงพ่อเพชรมาตั้งแต่ครั้งปฐมกาลว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีได้เกิดขบฏจอมทองเมืองเชียงใหม่ขึ้นจารบุรุษจึงได้ส่งสารไปถวายเจ้าเมืองกรุงศรีอยุธยาให้ทรงทราบพระองค์จึงได้ส่งกองทัพไปปราบขบฏจอมทองเมื่อกองทัพได้รับบัญชาแล้วจึงได้ยาตราทัพมาตามลำดับจนถึงเมืองพิจิตรซึ่งเป็นเวลาพบค่ำพอดีแม่ทัพจึงได้สั่งให้หยุดพักรีพลที่เมืองพิจิตรฝ่ายเจ้าเมืองพิจิตรได้ให้การต้อนรับปฏิสันถานกองทัพแห่งกรุงศรีเป็นอย่างดียิ่งได้สร้างความประทับใจให้แก่กองทัพเป็นอย่างยิ่งครั้งรุ่งอรุณแสงสีทองทาทับขอบฟ้ากองทัพแห่งกรุงศรีจึงได้เตรียมรีพลพาหนะสัตราวุธและเสบียงเพื่อเคลื่อนทัพต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแต่ก่อนที่จะเคลื่อนทัพแม่ทัพจึงได้ปรารภกับเจ้าเมืองพิจิตรว่าท่านเจ้าเมืองหากมีความประสงค์สิ่งอันใดข้าพเจ้าพร้อมที่จะนำมามอบเป็นเครื่องบรรณาการตอบแทนในน้ำใจแห่งมิตรไมตรีอันดีงามของท่านฝ่ายเจ้าเมืองพิจิตรได้กล่าวตอบว่าข้าพเจ้าและชาว